ให้ได้กับสิ่งเล็กๆรอบๆตัวเราแม้ว่ามันจะเหงาก็สุขให้ได้ด้วยตัวเราสุขให้ได้กับท้องฟ้าทะเลและภูเขาเมฆหมอกยามเช้ากับฤดูหนาวที่เข้า